กองทัพเอกราชคชินหรือ KAA เป็นใครเหตุใดถึงกล้าเปิดศึกโจมตีค่ายทหารเมียนมาในเมืองพากั้นใกล้มิจินาเมืองเอกของรัฐคชินจนกองทัพรัฐบาลเมียนมาแตกพ่ายและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กองทัพเอกราชคชินกล้าต่อกรเปิดแนวรบกับกองทัพเมียนมาใครหนุนหลังกองทัพคชินอาวุธยุทโธปกรณ์มาจากที่ใดและนำเงินมาจากไหนมาเลี้ยงดูกำลังพลเรือนหมื่นนายได้เป็นอย่างดีล่าสุดรัฐบาลคู่ขนาน CRPS ที่ตั้งขึ้นมาสู้กับรัฐบาลกองทัพเมียนมาประกาศให้ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ไม่เป็นองค์การก่อการร้ายหรือองค์กรนอกกฎหมายพร้อมชักชวนให้ร่วมกันต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาสร้างสหภาพสหพันธรัฐประชาธิปไตยหลังกองทัพเมียนมาเพิ่งประกาศให้กองทัพอารากันไม่ใช่กองกำลังก่อการร้ายกลยุทธ์ดึงศัตรูของศัตรูมาเป็นมิตรทางรัฐบาลกองทัพเมียนมาและรัฐบาลคู่ขนานจะสำเร็จหรือไม่อนาคตกลุ่มชาติพันธุ์จะเป็นอิสระได้สิทธิปกครองตนเองจริงหรือไม่วันนี้เรามาดูกันครับกองทัพเอกราชคชิน KAA หรือคชิน Independent Army ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2504 หรือกว่า 60 ปีมาแล้วแรกเริ่มเพื่อตอบโต้ต่อกองทัพเมียนมาและการรัฐประหารของนายพลเนวินที่พยายามลดบทบาทกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมากองทัพคชินต่อสู้กับกองทัพเมียนมาอย่างหนักตั้งแต่ปี 2504 จนถึงปี 2537 ในที่สุดทางเมียนมาและคชินตัดสินใจทำสัญญาสงบศึกในปี 2537 แต่กองทัพเอกราชคชินไม่ยอมปลดอาวุธและทำกิจกรรมทางทหารต่อไปกระทั่งการเลือกตั้งเมียนมาปี 2553 รัฐบาลประธานาธิบดีเต็งเซ็งต้องการให้กลุ่มติดอาวุธทุกกลุ่มปลดอาวุธก่อนการเลือกตั้งกองทัพคชินประกาศเด็ดขาดไม่ยอมปลดอาวุธนำมาสู่การเปิดฉากสู้รบครั้งรุนแรงที่สุดในปี 2554 ถึง 2556 ทำให้มีผู้คนต้องอพยพถึง 75,000 คน และกองทัพพม่ายอมรับว่ามีทหารราว 300 คนเสียชีวิตส่วนกองทัพคชินเสียชีวิต 700 คนเหตุใดกองทัพคชินจึงพร้อมรบกับกองทัพเมียนมาในทุกสมรภูมิความขัดแย้งรวมถึงสมรภูมิล่าสุดการต่อต้านการรัฐประหารหลังวันที่ 11 มีนาคมได้เปิดฉากโจมตีค่ายทหารเมียนมาในเมืองผากั้นส่งผลให้ทหารเมียนมาเสียชีวิต 20 นายและยึดอาวุธมาได้จำนวนมากเพื่อตอบโต้ที่ประชาชนชาวคชินต้องเสียชีวิต 2 รายจากการร่วมชุมนุมส่งผลให้วันที่ 14 มีนาคมเมียนมาส่งกำลังทหารเข้ามาในเมืองผากั้นและเมืองโมก้องใกล้กับเมืองมิจินาเพื่อคุมสถานการณ์รอวันเอาคืนและวันเดียวกันกองพันที่ 8 สังกัดกองพลที่ 4 กองทัพคชินโจมตีโรงไฟฟ้าเมียนมาในเมืองโกยคายเขตลัดชานเหนือเพื่อประกาศศักดาพร้อมรบทุกสถานการณ์ด้วยความยึดมั่นในความรักชาติพันธุ์คชินทหารทุกคนต้องกล่าวคำปฏิญาณตนต่อธงชาติคชินเพื่อระลึกถึงเป้าหมายการต่อสู้อยู่เสมอเพื่อวันที่มีเอกราชของชาติคชินและด้วยชัยภูมิสำคัญที่รัฐคชินอยู่ทางตอนเหนือสุดของเมียนมาติดกับประเทศจีนทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่จะจัดซื้อและได้รับสนับสนุนจากจีนเนื่องจากภูมิประเทศของคชินที่เป็นเมืองแห่งขุนเขาเต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติทำให้รายได้ส่วนใหญ่มาจากการเปิดสัมปทานป่าไม้เหมืองหยกและธุรกิจคาสิโนร่วมทุนในจีนที่สำคัญรายได้อีกทางคือการจัดเก็บภาษีสินค้าข้ามแดนไปมายังประเทศจีนด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีเงินมากมายที่จะเลี้ยงประชาชนและกำลังพลนับหมื่นนายพร้อมอาวุธที่ทันสมัยมาใช้ในกองทัพได้นอกจากนี้กองทัพเอกราชคชิน KAA ยังเป็นพี่เลี้ยงดูแลกองทัพตะอ่าง TNLA กองทัพอารากัน AA
และกองทัพโกก้าง MNDAA เนื่องจากทั้งหมดเป็นสมาชิกกลุ่มที่ใช้ชื่อว่า FPNCC ชาติพันธุ์7กลุ่มร่วมกันไม่ลงนามสัญญาหยุดยิงกับกองทัพเมียนมาโดยมีกองทัพสหรัฐว้า United War State Army หรือ UWSA เป็นแกนนำกลุ่มซึ่งกองทัพสหรัฐว้าถือเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีศักยภาพกำลังรบอันดับหนึ่งของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งอาวุธที่ทันสมัยกองทัพที่เกรียงไกรและรายได้ที่มหาศาลทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายขณะที่กองทัพรัชฉานใต้ RCSS ของพลเอกเจ้ายอดศึกเป็นกลุ่มที่มีกำลังรบเป็นอันดับที่2และอันดับที่3คือกองทัพเอกราชคชินหรือ KAA กองทัพคชิน KAA ยังเป็นผู้ฝึกทหารให้แก่กองทัพอารากันที่กองทัพเมียนมาเพิ่งถอนชื่อออกจากบัญชีกลุ่มก่อการร้ายเมื่อวันที่11มีนาคม2564เพื่อหวังผูกมิตรใหม่กับกองทัพอารากันและเตรียมเปิดศึกกับกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งกองทัพเอกราชคชินและกองทัพรัชฉานถือเป็นหนามยอกอกของกองทัพเมียนมาโดยตลอดดังนั้นการเดินเกมของรัฐบาลคู่ขนานหรือ CRPS ที่ประกาศปลดทุกกลุ่มชาติพันธุ์ออกจากบัญชีกลุ่มก่อการร้ายแม้จะยังไม่ใช่ทางการเพราะเป็นอำนาจของรัฐบาลคู่ขนานกับกองทัพเมียนมาแต่การส่งสัญญาณครั้งนี้เพื่อมุ่งหวังให้ทุกกลุ่มชาติพันธุ์จับมือกันและจับอาวุธร่วมกันออกมาเคียงข้างประชาชนต่อสู้กับกองทัพเมียนมาที่นับวันจะใช้ความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นกับผู้ชุมนุมต่อต้านการรัฐประหารเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือเอกราชร่วมกันในรูปแบบการปกครองแบบสหพันธรัฐที่ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ต้องการได้สิทธิปกครองตนเองหลังสูญสิ้นไปจากยุคล่าอาณานิคมของรัฐบาลอังกฤษและสงครามโลกครั้งที่2คงต้องจับตาดูการยื่นข้อเสนอร่วมกันครั้งสำคัญนี้จะได้รับการขานรับจากกลุ่มชาติพันธุ์10กลุ่มที่ลงนามหยุดยิง NCA นำโดยรัชฉานใต้และอีก7กลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่ลงนามหยุดยิงนำโดยกองทัพสหรัฐว้าว่าจะเห็นพ้องและร่วมกันรับกับเกมการเมืองครั้งนี้ด้วยหรือไม่แล้วอนาคตสิทธิการปกครองตนเองของทุกกลุ่มชาติพันธุ์จะเกิดขึ้นได้จริงอย่างที่ได้มีการยื่นข้อเสนอมาหรือไม่